สลามอะลัยกุมครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการกุศลและการเงินเพื่อสังคมในอิสลามกันนะครับซึ่งเป็นบทที่5ของหรือบทสุดท้ายของคอร์ส PSU Book นะครับเรื่องความรู้เรื่องการอิสลามฉบับวัยรุ่นสร้างตัวกันนะครับหลังจากเรียนจบบทนี้ผู้เรียนจะสามารถอธิบายแนวความคิดของการกุศลในอิสลามและสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจและสังคมในอิสลามการบริจาคหมายถึงการสละทรัพย์ส่วนหนึ่งเพื่อใช้จ่ายมันไปในทางที่จะได้รับความเมตตาและความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าในศาสนาอิสลามมนุษย์คือตัวแทนของพระเจ้าบนหน้าแผ่นดินเมื่อพระเจ้าต้องการให้พวกเขาแบ่งปันส่วนหนึ่งของทรัพย์ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสหรือกลุ่มคนบางกลุ่มโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างความเป็นธรรมในสังคมนะครับก็เป็นหน้าที่ที่ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะต้องปฏิบัติตามครั้งหนึ่งนะครับท่านศาสดามุฮัมมัดนะครับเคยกล่าวว่ามือบนย่อมดีกว่ามือล่างนะฮะมือบนก็คือมือที่ให้ส่วนมือล่างก็คือมือที่รับนะครับอันนี้ก็เป็นหะดีษซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรีคำกล่าวนี้นะครับบอกเป็นนัยยะนะฮะว่าคนที่ให้จะมีความดีและความสุขมากกว่าคนที่รับนอกจากนี้การกุศลก็ยังช่วยให้ผู้ที่ทำมันมีหัวใจที่ปราศจากกิเลสนะครับโดยเฉพาะความโลภทำให้ได้รับรางวัลตอบแทนจากพระเจ้าและยังสามารถลบล้างบาปที่เคยได้ทำไว้ในอดีตเช่นเดียวกันจากการทบทวนวรรณกรรมนะครับพบว่ามีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าผู้ที่มีความรู้ทางการอิสลามมักจะเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของการบริจาคทานซึ่งทานในอิสลามสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆนะครับดังนี้นะครับอันที่1ก็คือซากาตนะครับหรือว่าทานบังคับถือเป็นหนึ่งใน5เสาหลักของศาสนาอิสลามที่พระเจ้ากำหนดให้ผู้ที่เป็นมุสลิมจำเป็นต้องกระทำนะครับบทบัญญัติด้านซากาตถูกส่งลงมานะเพื่อกระจายความมั่งคั่งจากผู้ที่มั่งมีไปสู่ผู้ที่ขาดแคลนเพื่อที่จะลดช่องว่างระหว่างชนชั้นและขจัดความยากจนให้หมดไปในสังคมโดยศาสนานะครับได้กำหนดให้ซากาตจะต้องถูกจัดสรรไปให้กลุ่มบุคคล8กลุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานจากในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งทั้ง8กลุ่มนี้ก็ได้แก่1ผู้ที่ยากจน2ผู้ที่ขัดสน3ผู้ที่จัดเก็บและจัดการซากาต4ผู้ที่มีใจโน้มเอียงสู่ศาสนาอิสลาม5ผู้ที่เป็นทาสหรือว่าเฉลยศึกนะครับ6ผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว7ผู้ที่ทำงานในหนทางของอัลลอฮ์และ8ผู้เดินทางนะครับที่ประสบความยากลำบากโดยซากาตสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับได้แก่1ซากาตฟิตเราะห์และ2ซากาตมาลนะครับซากาตฟิตเราะห์คือซากาตที่บังคับให้ผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคนนะครับตั้งแต่เด็กที่แรกเกิดจนถึงผู้ที่มีอายุมากนะครับต้องจ่ายมันในวันตรุษอีดินฟิตรีนะครับก็คือหลังจากการถือศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนโดยที่จะต้องจ่ายมันด้วยอาหารหลักของในแต่ละพื้นที่นะครับถ้าเป็นในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะจ่ายด้วยข้าวสารนะครับโดยต้องจ่ายประมาณจำนวนนะครับประมาณน้ำหนักประมาณ 2.6 กิโลกรัมนะครับซึ่งข้าวสารเหล่านี้ก็จะถูกจัดสรรไปยังกลุ่มบุคคลทั้ง8จำพวกนะครับตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับ2ก็คือซากาตอัลมานนะครับหรือว่าซากาตทรัพย์สินนะครับคือซากาตที่ศาสนาบังคับเฉพาะผู้ที่ครอบครองทรัพย์สินบางอย่างนะฮะครบรอบ1ปีปฏิทินอิสลามนะครับแล้วก็มีจำนวนมากกว่าเกณฑ์ที่ศาสนากำหนดซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้ก็เช่นเงินนะครับหุ้นทองคำอินทผลัมและสินค้าคงคลังเป็นต้นซึ่งทรัพย์สินที่เราจะโฟกัสในวันนี้ก็คือเงินนะครับสำหรับเงินทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินฝากหรือว่าเงินที่เราไปลงทุนในตลาดหุ้นเมื่อผู้ใดครอบครองครบ1ปีปฏิทินอิสลามแล้วก็มีจำนวนมากกว่าเกณฑ์ที่ซอบนะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ศาสนากำหนดจะต้องจ่ายซากาตจำนวน 2.5% ของเงินก้อนนั้นนะครับให้กับกลุ่มบุคคล8จำพวกตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานโดยเกณฑ์ที่ซอบของเงินนั้นนะครับจะเทียบเท่ากับราคาทองคำหนัก85 กรัมหรือประมาณ 5.66 บาทนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าทองคำหนัก 5.66 บาทมีราคา 200,000 บาทนะฮะแล้วก็เรามีเงินที่ครอบครองครบรอบปีเนี่ยจำนวน 300,000 บาทนะครับเราก็จะต้องจ่ายซากาต 2.5% จากเงินที่ครอบครองซึ่งก็จะเป็นเงินจำนวน 7,500 บาทนั่นเองนะครับอันที่2นะครับทานที่2ก็คือเรื่องของซอดาเกาะห์นะครับซอดาเกาะห์เนี่ยถือเป็นทานที่ศาสนาส่งเสริมให้กระทำนะครับจะไม่บังคับนะครับผู้ที่เป็นมุสลิมนะสามารถทำซอดาเกาะห์ได้นะครับด้วยความสมัครใจนะครับแล้วก็สามารถทำได้ทุกเมื่อนะครับไม่ต้องรอกำหนดครบรอบปีนะครับโดยการกระทำนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ทำให้สังคมดีขึ้น
จากคำสอนของศาสนาอิสลามการทำซอดาเกาะห์นะครับไม่จำเป็นต้องทำด้วยตัวเงินเสมอไปการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์นะครับเช่นการใช้คำพูดที่ดีการช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับการเยี่ยมผู้ป่วยการปลูกต้นไม้นะฮะและแม้แต่การยิ้มให้กันเนี่ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการทำทานประเภทนี้ด้วยนะครับก็คือการเห็นประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์นะครับดังนั้นผู้ที่เป็นมุสลิมไม่ว่าเขาจะเป็นคนจนนะฮะหรือว่าคนรวยก็สามารถทำทานประเภทนี้ได้เมื่อพวกเขาประสงค์นะครับทานประเภทที่3ก็คือวากัฟเป็นคำภาษาอาหรับนะฮะซึ่งเป็นคำภาษาอาหรับหมายถึงการบริจาคทรัพยากรเพื่อใช้ในกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์วากัฟสามารถอยู่ในรูปแบบของที่ดินอาคารเงินหรือทรัพย์สินอื่นๆนะฮะที่เจ้าของเดิมตั้งใจจะบริจาคให้เป็นของสาธารณะยกตัวอย่างเช่นการสร้างโรงเรียนสอนศาสนานะครับการสร้างมัสยิดนะฮะการสร้างโรงพยาบาลหรือสิ่งอื่นใดที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนทั้งนี้วากัฟจะมีลักษณะเฉพาะ3ประการนะครับประการที่1ก็คือการโอนสิทธิ์เมื่อทรัพย์สินถูกบริจาคเป็นวากัฟจะถือว่าเจ้าของทรัพย์สินเดิมเนี่ยจะไม่ได้เป็นเจ้าของอีกต่อไปทรัพย์สินนั้นจะถูกถือครองโดยศาสนานะครับผ่านองค์กรการกุศลที่รับวากัฟไว้ประการที่2นะครับการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนทรัพย์สินที่เป็นวากัฟจะถูกใช้ไปในกิจการนะครับที่จะต้องเป็นไปตามเจตนาหรือว่าการเนียดของผู้ที่วากัฟนะครับไปจนไม่มีที่สิ้นสุดประการที่3นะครับการบริหารจัดการผู้รับวากัฟมีหน้าที่จัดการทรัพย์สินวากัฟอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้มั่นใจว่าทรัพย์สินนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ของผู้ที่ตั้งใจจะวากัฟดังนั้นผู้รับวากัฟนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะนำทรัพย์สินวากัฟไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวนะครับหรือกิจการอื่นใดการทำวากัฟจึงเปรียบเสมือนการสร้างจิตอาสานะครับเพื่อส่งเสริมกิจการสาธารณะที่สามารถนำไปสู่การพัฒนาชุมชนให้มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งยังเป็นการต่อยอดผลบุญของผู้ที่บริจาคให้ยั่งยืนตามหลักการของศาสนาอิสลาม